จิตวิญญาณและดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายล้วนแล้วแต่ปลื้มปิติยินดีทั้งหน้าคนและเหล่ากินนารีทั้งพอปลื้มปิติยินดีอันมากล้นจิตวิญญาณและดวงวิญญาณมนุษย์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ยินคำกลอนร้องเปล่งเสียงสรรเสริญแด่องค์มหาบารมีทำให้จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายหลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายต่างลุกขึ้นมาพร้อมเพรียงกันรวมทั้งจิตวิญญาณแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกชั้นทุกภูมิต่างปลื้มปิติยินดีทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นวิบากกรรมจิตวิญญาณและดวงวิญญาณมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเพื่อหลุดพ้นวิบากกรรมวันนี้นับว่าเป็นวันที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่พุทธองค์ได้ลงมาโปรดแก่กับสรรพสัตว์ทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายให้หลุดพ้นวิบากกรรมมนุษย์ทั้งหลายซึ่งที่มีวิบากกรรมเยอะแยะมากมายยังใช้วิบากกรรมอย่างไม่หมดและมนุษย์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่และมนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นที่อยู่ในความทุกข์และความทรมานไม่ใช่แต่เพียงสรรพสัตว์มนุษย์ก็ยังไม่หลุดวิบากกรรมนับภาษาอะไรต่อสรรพสัตว์จะให้หลุดเรื่องวิบากกรรมไปได้อย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายจะหาหนทางในการหลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมไม่ได้เลยแม้แต่จะออกบวชหรือรับธรรมะหากแม้ว่าพุทธองค์ไม่ทรงลงมาโปรดในเรื่องหยุดในการเกิดจะหาหนทางในการหลุดพ้นไม่ได้มนุษย์จึงมีวิบากกรรมที่ต้องชดเชยชดใช้ซึ่งกันและกันตลอดมาข้ามภพข้ามชาติต่อกันและต่อกันเราหรือมนุษย์ทั้งหลายเชื่อพระและศรัทธาพระความศรัทธาและความเชื่อของพระจะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นวิบากกรรมความเชื่อและความศรัทธาทั้งหลายจะทำให้มนุษย์หลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมและความเชื่อความศรัทธาของมนุษย์ทำไมถึงให้สรรพสัตว์หลุดพ้นวิบากกรรมได้รวมทั้งจิตวิญญาณหรือดวงวิญญาณทั้งหลายหลุดพ้นวิบากกรรมทุกคนยังไม่เข้าใจเลยว่าสรรพสัตว์จิตวิญญาณและดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วจะหลุดพ้นวิบากกรรมได้อย่างไรวันนี้พุทธองค์ต้องการให้มีการเรียนรู้ความเชื่อและความศรัทธาของพระสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะหลุดพ้นวิบากกรรมนั่นหมายถึงต้องมีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องสรรพสัตว์มีวิบากกรรมในรูปแบบของสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายฆ่าสรรพสัตว์มนุษย์ฆ่าสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ฆ่ามนุษย์เช่นกันนี่คือการชดเชยชดใช้กรรมและสรรพสัตว์ทั้งหลายจะหลุดพ้นวิบากกรรมได้อย่างไร
นั่นหมายถึงมนุษย์หรือตัวเราท่านทั้งหลาย รู้จักการแผ่เมตตาและยกมอบบุญบารมีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายและทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณให้หลุดพ้นวิบากกรรมสรรพสัตว์เหล่านั้นเมื่อในอดีตเขาอาจจะเป็นเทพหรือพรหมหรือมนุษย์เราเมตตาต่อสรรพสัตว์สรรพสัตว์รู้เรื่องไหมสรรพสัตว์รู้เรื่องนะแม้แต่นกตัวเล็กๆในเมื่อเรายกมอบบุญบารมีให้เขาหลุดพ้นวิบากกรรมในเมื่อเรายกบุญกับเขาเราพูดธรรมะให้กับเขาเราเคยพูดธรรมะให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วหรือยังหรือนกที่ตัวเล็กๆบินร้องส่งเสียงร้องในเมื่อเราพูดธรรมะกับเขาในเมื่อเรายกมอบบุญให้บารมีกับเขาเขาจะหันมามองเราอย่างสนใจแม้แต่สุนัขที่ดุร้ายเขาก็จะหันมามองเราอย่างสนใจเช่นกันสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ยังหาหนทางในการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจากการเป็นสรรพสัตว์ในเมื่อเราให้บุญและบารมีให้กับสรรพสัตว์หลายๆคนไม่เข้าใจตรงนี้คิดว่ามันเป็นสุนัขคิดว่ามันเป็นสรรพสัตว์เราเป็นมนุษย์เราจะลดตัวไปให้กับสรรพสัตว์อย่างนั้นเลยเขาบอกว่ามันบาปมันผิดแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนั่นคือบุญอย่างมหาศาลเพราะสัตว์สรรพสัตว์เหล่านั้นสร้างบุญไม่ได้สร้างกุศลไม่ได้สรรพสัตว์เหล่านั้นจึงอยากจะหลุดออกจากการเป็นสรรพสัตว์ในเมื่อเราเป็นผู้เจริญรอยตามเท้าของพระแล้วเราจึงมีสิทธิ์ที่ว่าจะช่วยให้สรรพสัตว์เหล่านั้นหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมจากการสังขารที่เป็นสรรพสัตว์สรรพสัตว์เหล่านั้นก็จะอนุโมทนาบุญให้กับเราและสรรพสัตว์เหล่านั้นก็จะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมสรรพสัตว์เหล่านั้นก็จะอนุโมทนาบุญให้กับเราเช่นเดียวกันสรรพสัตว์เหล่านั้นก็จะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมนี่ทำไมถึงสรรพสัตว์อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะและสรรพสัตว์ทั้งหลายจะหลุดพ้นในเรื่องของการสรรพสัตว์ได้อย่างไรนั่นหมายถึงว่าต้องมีมนุษย์เป็นผู้ที่เชื่อมโยงระหว่างสรรพสัตว์แล้วก็พระสรรพสัตว์เหล่านั้นก็จะหลุดพ้นในเรื่องการเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาก็จะไม่มาเป็นศัตรูกับเราแม้แต่งูจงอางตัวอย่างใหญ่ยาวในเมื่อโปรดในเรื่องของสรรพสัตว์แล้วงูซึ่งเป็นงูเมื่อในอดีตเรียกว่าเป็นพระธุดงค์เขาก็มาฟังในเรื่องของธรรมะตรงนี้ด้วยเพราะเขาต้องใช้วิบากกรรมจากการเป็นพระธุดงค์แล้วทำไมต้องมาเป็นสรรพสัตว์ทำไมต้องมาเป็นงูแล้วทำไมถึงไปผุดไปเกิดไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีวิบากกรรมของเขาแต่วันนี้เขาได้หลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมจากการสรรเสริญการเปล่งร้องจากคำอวยพรจากพุทธองค์จึงทำให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่รวมทั้งมนุษย์ด้วยที่จะหลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมความเชื่อของพระและความศรัทธาของพระเราเชื่อว่าพระมีจริงนั่นก็คือพุทธองค์คำสอนของพระเราเชื่อในคำสอนของพระที่จะทำให้มนุษย์ทั้งหลายหลุดพ้นวิบากกรรมมนุษย์ทั้งหลายจะหลุดพ้นวิบากกรรมเพราะคำสอนของพระเรามีความเชื่อและความศรัทธาต่อพระแล้วแต่ทำไมเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่และแต่ทำไมเรายังมีเจ้ากรรมนายเวรคอยดักเล่นงานเราอยู่แล้วทำไมเราบวชเราเป็นพระเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเรายังไม่พ้นในเรื่องของวิบากกรรมนี่คือความเชื่อและความศรัทธาของพระแล้วทำไมมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วทำไมจึงไม่ประสบสุขที่แท้จริงด้วยจากการเวียนว่ายตายเกิดจากการเป็นมนุษย์
มนุษย์จากการเป็นสรรพสัตว์สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ใจของเรายังไม่หลุดพ้นเรื่องของวิบากกรรมใจเราจะหลุดเรื่องของวิบากกรรมไปได้อย่างไรเมื่อในอดีตเราอาจจะเป็นพุทธะเราอาจจะเป็นเทพหรือพรหมหรือว่าเราจะเป็นพระอรหันต์โดยที่ว่ากลับชาติมาเกิดแล้วเรากลับชาติมาเกิดแล้วเราทำไมไม่ขึ้นไปสู่แดนสวรรค์ล่ะแล้วเราทำไมถึงไม่เป็นพุทธะล่ะแล้วเราทำไมไม่เป็นเทพเราไม่ได้อยู่ในชั้นพรหมอีกล่ะแต่ด้วยการโลกมนุษย์มีสิ่งสกปรกเยอะแยะมากมายอบายมุขเยอะแยะมากมายที่มันเป็นเศษสวะคอยปิดกั้นและขัดขวางคืนสู่ประตูนิพพานของมนุษย์ที่ตั้งปฏิภาณเอาไว้ว่าจะปฏิบัติตนสร้างตนสร้างบุญและบารมีเพื่อหาหนทางกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัยแต่ด้วยเป็นมนุษย์แล้วจึงเกิดความโลภและความหลงเข้ามามนุษย์จึงกลับกลายเป็นสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะกลับกลายเป็นมนุษย์เราชดใช้กรรมเรามีหนี้และวิบากกรรมต่อกันมาเยอะแยะมากมายโดยที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเรามีหนี้ชีวิตใครมาแต่ละภพแต่ละชาติเรามากี่ภพและเรามากี่ชาติแต่ด้วยเหตุผลอันใดเราจึงมองหาประตูทางออกไม่เจอสักทีเป็นเพราะตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนี่เองพุทธองค์อยากจะดับในขันธ์ห้าทั้งหมดมนุษย์ที่โชคดีที่สุดที่ได้มีโอกาสได้สร้างบุญและสร้างกุศลเพื่อปลดปล่อยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายปลดปล่อยชีวิตปลดปล่อยการเป็นอิสระแต่เราเป็นมนุษย์เราเคยได้ปลดปล่อยการเป็นอิสระให้กับมนุษย์แล้วหรือยังแล้วเราเคยปลดปล่อยให้จากการเป็นอิสระให้กับสรรพสัตว์แล้วหรือยังหรือว่าเราคอยแต่จะเอาคืนหรือว่าเราได้แต่เข็นฆ่าเขาเพียงอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้นี่แหละจึงทำให้เราข้ามวิกฤตและวิบากกรรมไม่พ้นสรรพสัตว์จึงมีรูปแบบของในสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายจะหลุดพ้นวิบากกรรมได้อย่างไรหากแม้ว่าเรายังไม่ชี้หนทางให้กับสรรพสัตว์เหล่านั้นหลุดพ้นซึ่งวิบากกรรมโดยการที่ว่าเราอนุโมทนาบุญขอสมากรรมในรูปแบบของสรรพสัตว์สรรพสัตว์เหล่านั้นจึงจะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมแล้วเราล่ะเราเป็นผู้เป็นมนุษย์เราย้อนไปเมื่อในอดีตคือสรรพสัตว์แล้วเราก็มามองดูตัวเราเองซึ่งว่าเราเป็นมนุษย์เมื่อในอดีตเราเป็นสรรพสัตว์นี่เรามองดูว่าเมื่อในอดีตเราคือสรรพสัตว์ชีวิตหนึ่งอีกชีวิตหนึ่งตอนในเมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วเราทำไมถึงไม่บรรลุผลเราทำไมถึงไม่บรรลุเป้าหมายเรายิ่งปฏิบัติเราทำไมถึงมีความทุกข์เพราะสรรพสัตว์เหล่านั้นยังไม่หลุดเพราะยังไม่ถูกปลดปล่อยจากการเป็นสรรพสัตว์มนุษย์เราเองก็เช่นเดียวกันตัวเราเองก็เช่นเดียวกันเรายังไม่ถูกปลดปล่อยจากการเป็นมนุษย์แล้วใครเราจะเป็นผู้ปลดปล่อยเราให้เราหลุดพ้นวิบากกรรมจากการเป็นมนุษย์พุทธองค์จึงตรัสเอาไว้ว่าเราจะดับขันธ์ห้าให้หมดจะดับขันธ์ห้าให้หมดในเมื่อดับขันธ์ห้าได้แล้วมนุษย์จะดับการเป็นมนุษย์ในทันทีนั่นหมายถึงว่าเราดับในเรื่องของการเกิดการแก่การเจ็บและการตายในเมื่อเราดับตรงนี้ไปแล้วความพยาบาทและความอาฆาตจากสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมนุษย์ทั้งหลายที่มีวิบากกรรมผูกพันกันมาชั่วกับชั่วกัน
มันจึงจะไม่สิ้นสุดเลย หากแม้ว่าเราปฏิบัติดังเช่นพุทธองค์แล้ว นั่นหมายถึงว่าเราดับในการเกิดแก่เจ็บและตาย เราดับอะไรดับในความโลภความโกรธและความหลงนั่นหมายถึงว่าเราดับอย่างสิ้นเชิงในเมื่อเราดับอย่างสิ้นเชิงแล้วย้อนไปอีกนิดหนึ่งในเรื่องของสรรพสัตว์เราดับทุกข์ให้กับสรรพสัตว์แล้ว จากการที่ว่าเรานำสรรพสัตว์เหล่านั้นมาเป็นอาหารเราดับต่อสรรพสัตว์แล้วสรรพสัตว์เหล่านั้นจะหยุดจากการเวียนว่ายตายเกิดในทันทีสรรพสัตว์เหล่านั้นจะอโหสิแล้วก็จะอนุโมทนาบุญให้กับเราทันทีเราจะดับในจิตของเราได้ในทันทีใจเราก็จะถูกดับด้วยพลังจิตของตัวเราเองนั่นก็คือภาคทิพย์ของเรานั่นเองหากแม้ว่าจิตของเรายังไม่ดับใจของเราก็ยังสับสนและวุ่นวายแล้วเราจะดับในความทุกข์ได้อย่างไรพุทธองค์จึงได้แบ่งพัฒภาคลงมาเพื่อการปลดปล่อยสรรพสัตว์ทั้งหลายจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายมนุษย์หรืออัตมนุษย์ทั้งหลายนี่คือการปลดปล่อยจากการเป็นสรรพสัตว์นี่คือการปลดปล่อยให้เป็นอิสระในการเป็นมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายจะพ้นทุกข์ที่แท้จริงมนุษย์เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมโดยมาตลอดเราเชื่อในพระเราศรัทธาในพระเราเชื่อคำสอนของพุทธองค์ในการปฏิบัติตนให้พ้นทุกข์แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนอย่างละเอียดอย่างท่วนทีแล้วหรือยังสรรพสัตว์ทั้งหลายก็อยากจะพ้นทุกข์อยากจะหลุดในเรื่องของวิบากกรรมมนุษย์เองก็เช่นเดียวกันไม่แตกต่างอะไรกับสรรพสัตว์มนุษย์เองก็อยากจะพ้นในความทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วทุกลมหายใจของเราที่มีอยู่นี่คือลมหายใจนี่คือลมหายใจในความทุกข์และความทรมานนี่คือลมหายใจในการชดใช้หนี้และวิบากกรรมทั้งหลายเราหายใจด้วยการชดใช้หนี้วิบากกรรมให้กับภาคทิพย์และภาคส่วนของเราบ้างแล้วหรือยังทุกลมหายใจของเราเป็นลมหายใจต่อการใช้หนี้เวรกรรมวิบากกรรมทั้งหลายลมหายใจของเราที่มีอยู่คือลมหายใจแห่งการชดใช้กรรมในเมื่อเรามีโอกาสเรามีลมหายใจในการชดใช้กรรมแล้วเราเคยได้ชดใช้กรรมแล้วหรือยังหรือว่าเราหลงอยู่ในบุญความเชื่อและความศรัทธาความเชื่อและความศรัทธาตรงนี้มันก็ไม่ใช่เป็นผลดีเสมอไปในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นหมายถึงว่ายังมีผู้หรือบุคคลเล็งในเห็นผลประโยชน์ต่อการสร้างบุญและสร้างกุศลนั่นหมายถึงว่าให้ความศรัทธาให้ความศรัทธาความเชื่อที่หลงผิดให้ความศรัทธาและความเชื่อที่หลงผิดแล้วเราล่ะเราไม่ถูกเขาจูงมือลงในนรกเราไม่ถูกเขาจูงมือสู่วิบากกรรมอีกแล้วแม้แต่ผู้ที่ประกาศในความเชื่อหรือความศรัทธาเราประกาศในความเชื่อในความศรัทธาในการสร้างบุญและสร้างกุศลอย่างถูกต้องหรือไม่เราดูแลทางพุทธศาสนาได้ถูกต้องหรือไม่นั่นหมายถึงว่าเราอย่าไปใส่ในความเชื่อในความหลงผิดในทันทีทุกวันนี้มันเป็นการสร้างธุรกิจมากกว่านั่นก็คือใส่ในความเชื่อ
สร้างบุญแล้วจะเกิดโชคลาภสร้างบุญแล้วจะมีผลต่อการทำมาหากินสร้างบุญแล้วจะหลุดเรื่องของวิบากกรรมสิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นความจริงนะนั่นหมายถึงว่าเราต้องทำบุญแล้วเพื่ออะไรเราทำบุญเพื่อทิ้งเราทำบุญเพื่อทิ้งเพื่ออะไรเพื่อชดเชยชดใช้หนี้วิบากกรรมทั้งหลายนี่แหละจึงเป็นที่ไปที่มาลมหายใจแห่งวิบากกรรมเรามีความทุกข์เรามีลมหายใจอยู่เรามีวิบากกรรมเรามีลมหายใจอยู่นี่คือลมหายใจแห่งความทุกข์และความทรมานไม่ใช่ลมหายใจของพระแต่เป็นลมหายใจแห่งความทุกข์และความทรมานนั่งก็ปวดลุกก็โอยนี่แหละจึงเป็นลมหายใจแห่งความทุกข์และความทรมานเพราะฉะนั้นแล้วเราสร้างบุญก็สร้างด้วยความสูญเปล่านั่นหมายถึงว่าเราชดเชยชดใช้เราสร้างบุญเราต้องสร้างด้วยความประหยัดเราต้องสร้างด้วยความประหยัดนั่นหมายถึงว่าเราชดเชยชดใช้หนี้วิบากกรรมได้เท่าไหร่เราแบ่งสรรปันส่วนไปในส่วนหนึ่งเราชดเชยชดใช้ด้วยทรัพย์สินหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เท่าไหร่เราแบ่งปันไปอีกในส่วนนี้นั่นหมายถึงว่าเราจะได้ทั้งบุญเราจะได้ทั้งการชดเชยชดใช้เราทำไมถึงมีหนี้เยอะเราทำไมถึงมีวิบากกรรมทั้งหลายที่มันติดเรามาเราทำไมถึงดิ้นไม่หลุดล่ะเราทำไมถึงไม่สลัดไม่ออกล่ะเท่าที่ดูอยู่เนี่ยมันมีทั้งโซ่ตรวนทั้งหลายที่พันธนาการอยู่รอบตัวนั่นหมายถึงความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บทรัพย์สินทั้งหลายและเรื่องการทำมาหากินนี่คือพันธนาการวิบากกรรมทั้งหลายนี่คือลมหายใจลมหายใจของเราลมหายใจของเราเนี่ยเราชดเชยชดใช้ให้กับเขาไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบสิ้นเราไม่เคยชดใช้อะไรให้กับเขาเลยสรรพสัตว์เราก็ไม่เคยชดใช้ทรัพย์สินเราก็ไม่เคยชดใช้ทรัพย์ตกหวันทั้งหลายเรามีแต่เอาเรามีแต่อยากได้เรามีแต่ไปคดโกงเอาทรัพย์สินของเขามาแล้วเราจะหาประตูกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัยได้อย่างไรประตูสวรรค์มันจึงถูกปกคลุมด้วยสิ่งปฏิกูลทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละในเมื่อถึงกำหนดและถึงเวลาที่พุทธองค์ให้การเรียนรู้ให้การชี้แนะและได้แบ่งภาคลงมาเพื่อเปิดแสงสว่างให้กับประตูนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้มองเห็นมนุษย์ทั้งหลายก็จะได้มองเห็นแล้วก็จะพากันชำระล้างสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นความโกรธความโลภและความหลงนั้นออกไปและเรารู้หรือไม่ว่าเราเป็นสายใยของพระเราเป็นในส่วนหนึ่งของพระที่แท้จริงเราหนึ่งคนเท่ากับเชือกหนึ่งเส้นเราอีกหนึ่งคนเท่ากับเชือกอีกหนึ่งเส้นหลายสิบคนก็หลายเส้นหลายร้อยคนก็หลายร้อยเส้นนั่นหมายถึงว่าเราจะมาผสานและกลมเกลียวให้กลายเป็นเกลียวเชือกมนุษย์ทั้งหลายหนึ่งคนก็หนึ่งเส้นเอามารวมกันกลายเป็นเกลียวเชือกเกลียวเชือกนี้จะกลายเป็นเกลียวเชือกแห่งบุญเกลียวเชือกนี้จะกลายเป็นเกลียวเชือกแสงทิพย์ของพระที่จะฉุดช่วยชาวเมลัยทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมนุษย์ทั้งหลายขึ้นจากบ่อวิบากกรรม
แล้วเกลียวเชือกเกลียวนี้จะหย่อนลงไปในทุกที่ เพื่อจะฉุดช่วยมนุษย์ทั้งหลายหรืออมนุษย์ทั้งหลาย คนที่รักเราก็ช่วย แม้แต่คนที่เราไม่รักเราก็ต้องยิ่งช่วยเขาไปใหญ่เพราะคนที่เราไม่รักหรือว่าคนที่เขาไม่รักเขาไม่ชอบเรานั่นหมายถึงว่าเราและเขามีวิบากกรรมร่วมกันนั่นหมายถึงว่าเราต้องรีบช่วยเขาในทันทีนั่นหมายถึงว่าเราต้องรีบตัดวิบากกรรมที่เราและเขาจะต้องมาเอาคืนหรือมาชดเชยชดใช้กันการเอามาคืนการเอาคืนกับการชดเชยชดใช้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงการเอาคืนนั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องยึดเอาในทรัพย์สินของเรานั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องมาทำลายร่างกายของเราและนั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องมาเอาชีวิตของเรานี่คือการเอาคืนในเมื่อการเอาคืนแล้วนะถามว่าเราหลุดกรรมมันไม่หลุดกรรมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอโหสิเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องชดเชยชดใช้การชดเชยชดใช้หนี้วิบากกรรมทั้งหลายนั่นหมายถึงว่าเราจะไม่ขอทวงแค้นและเอากลับคืนเราสละออกไปเราทิ้งออกไปนั่นหมายถึงว่าเราและเขาจะไม่ต้องมาทำร้ายกันนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องไม่มาทะเลาะเอาชีวิตซึ่งกันและกันอีกต่อไปในภพหน้านี่คือประตูนรกมันจะถูกปิดลงในทันทีหากแม้ว่าเราจ้องแต่พยาบาทและอาฆาตหมายถึงว่าจะทวงแค้นนั่นหมายถึงว่าประตูนรกจะเปิดประตูสวรรค์จะปิดในทันทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องชดเชยชดใช้ทำไมถึงว่าเราต้องชดเชยชดใช้ล่ะเราติดหนี้กันมากี่ภพกี่ชาติแล้วเรายุติกรรมด้วยการสร้างกรรมนั่นหมายถึงว่าเราไม่ไปสร้างกรรมอีกแล้วเราไม่เอาคืนแล้วเราเอาโหสิแล้วนี่คือการยุติกรรมด้วยการสร้างกรรมเราไม่เอาอะไรแล้วนั่นหมายถึงว่าประตูสวรรค์จะค่อยๆเปิดนั่นหมายถึงว่าเราจะดับในขันธ์ห้าเราดับในขันธ์ห้าได้พระไม่มีสิทธิ์ที่จะดับขันธ์ห้าเราได้แต่พระจะให้การเรียนรู้ให้การสอนต่อเราทุกๆคนว่าแต่เราทั้งหลายมนุษย์หรืออมนุษย์ทั้งหลายจะรู้หนทางดับหรือไม่นี่จึงเป็นราชองค์การจากเบื้องบนและนี่จึงเป็นราชองค์การจากพุทธองค์โดยตรงลงมาเพื่อการเรียนรู้จากการดับขันธ์ของตัวเองไม่ใช่เราดับปุ๊บเราจะตายไม่ใช่การดับขันธ์ของตัวเราเองเราดับอะไรดับในขันธ์ห้าดับในความทุกข์ดับในความเวทนาทั้งหลายดับในเรื่องทรัพย์สินดับในเรื่องความโกรธและความแค้นเราดับได้ด้วยตัวเราเองเทพและพรหมไม่สามารถดับให้เราได้พระก็ไม่สามารถดับให้เราได้เราต้องรู้จักใจดับด้วยจิตดับของเราเองจิตเราดับได้เมื่อไหร่ใจเราจะดับได้เมื่อนั้นนั่นหมายถึงว่าเราดับในขันธ์ห้านั่นหมายถึงว่าเราจะได้กลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัยโดยที่ว่าเราไม่ต้องมาเป็นโยมเป็นยามเฝ้าอยู่ทางโลกมนุษย์เราจะเป็นโยมเป็นยามเฝ้าอะไรล่ะทรัพย์สินมนุษย์เฝ้าคอยเอาคืนเมื่อในอดีตเขาเอาชีวิตเราเนี่ยเราจะต้องกลับไปเกิดเองนะจะเอาชีวิตมันกลับคืนบ้างให้มันรู้จักความแค้นให้มันรู้จักความทุกข์ความทรมานสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่เอาโหสิถ้าเราไม่ดับแล้วเราจะหาประตูทางเกิดได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้จักดับเรายังไม่รู้จักคำว่าโอโหสิให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมนุษย์ทั้งหลายแล้ว
แล้วเราจะกลับบ้านเกิดของเราได้อย่างไร บ้านเกิดของเราอยู่ที่ไหน ตรงนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ ยังเป็นปัญหายังไม่รู้จักเลยว่าบ้านเกิดของเราอยู่ที่ไหน แล้วเราจะไปที่ไหน ในเมื่อเรากลับสู่บ้านเก่าหรือกลับสู่บ้านเกิดเขาเรียกว่าเป็นดินแดนเขาจะถามว่าเรามาจากไหนแล้วเราจะไปจากไหน แล้วเราจะไปที่ใด นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องบอกว่าเราจะต้องกลับสู่บ้านเกิดของเรา ด้วยเส้นทางของพุทธองค์โดยแท้จริง เพราะฉะนั้นแล้วจากเรื่องการเรียนรู้การดับในขันธ์ห้าการเชื่อของพระและความศรัทธาของพระเพราะมนุษย์ทั้งหลายล้วนแล้วแต่เกิดมามีทุกข์และมีวิบากกรรมเพราะติดในขันธ์ห้าพุทธองค์ต้องการจะให้เราดับในขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งสิ้นเราดับในขันธ์ห้าเพื่อเดินทางกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัยสา สาธุ